ที่สุดของมูลกับปะในร่าง9ดาวแม็กซ์พรสวรรค์บวก3ปล่อยไว1วิกับเซตเกียร์เมตาที่ดีที่สุดจะโหดขนาดไหนการันตีติดเมตาหรือไม่สวัสดีครับมาพบกับผมแมคโครชาแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมหลายเรนเจอร์นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน้1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับเพียงเข้าสู่วันที่3ของอัปเดตฮาโลวีน2025หลังจากที่ GM ทำการแก้บั๊กเรนเจอร์ตัวใหม่อย่างเจ้ามูลกับปะในสกิลที่1เขาเคลื่องกระดองเต่าแล้วไม่โดนดาเมจกลายเป็นโดนดาเมจทำให้เราลีกระดับท็อปตำนานเลือกที่จะเปิดกาชาตามหากันทุกทีมพร้อมกับปั้นมันขึ้น9ดาวแม็กมาใช้งานจนกระทั่งติดอันดับท็อป10ของเรนเจอร์ที่ใช้งานมากที่สุดบนลีกระดับท็อปตำนานนั่นเองครับผมณขณะนี้จาก200ทีมใช้กันทั้งหมด71ทีมกันเลยทีเดียวเพราะอย่างที่รู้กันเนี่ยเมตาในปัจจุบันนี้เป็นเมตาสกิลไวเน้นตีไวๆแอนิเมชันน้อยๆผมและมูตัวนี้มันตอบโจทย์มากๆเนื่องจากในสกิล1ก็มีดาเมจแล้วก็มีปั่นป่วนใบใช่ไหมครับและไฮบริดคู่กับบัฟทางคริตีปกติจุกไม่ต้องรอแอนิเมชันการออกสกิลแต่อย่างใดพร้อมกับความสามารถไฮเปอร์อันใหม่ตีปกติทะลุ everything ทุกอย่างยกเว้นแค่อย่างเดียวคือไอเทมอมตะเท่านั้นเองเนาะแถมยังการเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยและความสามารถ9ดาวมีให้เลือกเป็นร่างโคลนอีกด้วยนะครับซึ่งณวันนี้ครับเราไม่มีตั๋วปลุกพลังในการรีจาก P22 เป็นร่างโคลนผมแต่บอกไว้เลยนะครับว่าแค่นี้ก็ตึงมากเนื่องจาก1เลยเรามีบัฟประจำเดือนช่วยลดแร่ลดคูลดาวน์เพิ่มเติมทำให้ปล่อยตัวไว1วินั่นเองเนาะรวมกระทั่งถึงในเรนเจอร์ที่ปล่อยมาตัวเดียวเนี่ยเราได้รับระบบพรสวรรค์ไปด้วยครับผมก็คือระหว่างต่อสู้ครับมีโอกาสสูงมากที่จะเพิ่มพลังโจมตีอีก2เท่าเป็นระยะเวลากว่า5วินาทีเมื่อเราทำเงื่อนไขในการตีคริติดแล้วครั้งแรกนั่นเองครั้งต่อไปก็จะตีได้รุนแรงหนักมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะส่วนพรสวรรค์ที่เหลือนะครับบอกได้ว่าเป็นส่วนเสริมเท่านั้นนะครับผมหลักๆเลยคือพรสวรรค์ขั้นที่1นี้ครับมี Impact กับเกมสูงมากๆซึ่งหากให้ผมแนะนำนะครับผมใครมีทุนทรัพย์เยอะๆเนี่ยนะไปสุดได้เลยครับผมสำหรับขั้นที่4เพราะว่าได้พลังโจมตีกายเพิ่มอีก4เท่านั่นเองทำให้คริแรงไปอีกดาเมจสกิลหนักขึ้นไปอีกผมแต่ถ้าใครไม่ไหวครับลดลงมาเลยครับผมระดับที่2ก็พอครับได้หลบสกิลเพิ่มทำให้ใส่เกียร์แค่1จุดหลบสกิลก็กลายเป็น 100% ได้เองเพราะมันเป็นสายว่องไวที่มีหลบสกิลติดตัวอยู่แล้ว 30% นั่นเองครับแต่หากใครยังไม่ไหวผมแนะนำว่าขั้นที่1ไหวได้ก็ใส่เถอะครับแต่ถ้าหากใครไม่ไหวจริงๆเป็นสายฟรีนะครับแนะนำว่าพรสวรรค์เลิกยุ่งไปเลยครับผมเพราะว่าแค่ตัวมันนั่งเดิมเนี่ยก็แข็งแกร่งมากเพียงพอแล้วเพราะว่าในเดือนหน้าเนี่ยมีโคโลโบสุดแกร่งรอเราให้ไปเปิดตามล่าหากันอยู่เนาะส่วนเจ้ามูลคัพป่าเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ปลดพรในภายหลังค่อยไปเปิดตามล่าหาในช่วงปีหน้าก็ได้ครับขายตลอดทั้งปีแน่นอนฉะนั้นแล้วอย่างน้อยที่สุดนะครับผมแนะนำว่ามูลคัพป่าตัวนี้ควรจะเปิดตามล่าหามา1ตัวติด ID เอาไว้ผมเพราะว่าผมจะให้มันอยู่ในขั้น must have เลยนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าหากใครไม่มีเกียร์เซตเต็มแบบนี้นะครับผมโดยเฉพาะค่าเกียร์อัปเกรดค่าบอกตรงๆเลยว่าตีปกติก็จะเบาลงอย่างชัดเจนดาเมจสกิลก็ยิ่งเบาลงเข้าไปใหญ่เลยนั่นเองครับผมอาจจะไม่เห็นผลในการแบกทีมสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมส่วนเกียร์2ชิ้นที่เหลือเป็นส่วนเสริมมากกว่าครับสำหรับดาบราชาจระเข้เพิ่มดาเมจ N% มีสกิลโจมตีแน่นอนและลดคูลดาวน์2จุดนะครับผมพร้อมกับการมีถุงมือรัศมีจันทราครับเพิ่มเจาะทักษะลดแร่ต้านสกิลออปชั่น4เรื่องลดแร่เพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมทำให้ทั้งดาเมจทางคริและดาเมจสกิลนั้นหนักหน่วงมากสำหรับมูลคัพปะในร่าง9ดาวแม็กซ์นี้ฉะนั้นแล้วไม่รอช้าไปเทสกันในสเตจหลักกันเลยดีกว่านะครับว่าการใช้งานจะเป็นอย่างไรครับผมกับด่านเจ้าประจำ396ครับมาตีบอลนกกันนิดหนึ่งมาครับผมปล่อยมูลกับปลาออกไปก่อนเลยครับผมและไม่บัฟหน้าป้อมด้วยครับจังหวะแรกมาบัฟเข้าตำแหน่ง1ครั้งครับผมจากนั้นเคลื่องทางคิทีเดียวบินครับผมสำหรับบอลนกเป็นไงแรงสะใจไหมผมนี่ขนาดยังไม่มีพรสวรรค์ขั้นที่4เพิ่มดาเมจนะแล้วก็พรสวรรค์หลักยังไม่ติดเพราะว่าเคลื่องคริทีแรกเท่านั้นด้วยนะครับผมแค่สเตตัสมันเพียวๆบวกกับอัปเกรดธาตุในร่าง9ดาวแม็กผมทีเดียวบอลนก
แตกทางคริได้เลยส่วนดาเมจสกิลที่1ที่ได้รับการแก้บั๊กมาในร่าง9ดาวแม็กเนี่ยยังไงก็ตีทีเดียวบอลนกแตกอย่างแน่นอนผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะเห็นไหมเพราะว่าในร่างไฮเปอร์แม็กเราพิสูจน์กันมาแล้วนะครับว่าอัปเกรดท่า 2.5 เท่าที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็เปรี้ยงเดียวบอลนกปริมตายพอดีนั่นเองจากนั้นมาเทสความแม่นยำและสกิลข้ามกลุ่มหลังแก้บั๊กว่ายังมีเหลือหรือเปล่าในด่านที่408กันบ้างครับผมมาถึงเตะเต่าไปแล้วครับจะเห็นได้ว่าโดนทั้งหมด3ตัวและโดนตั้งแต่ตัวแรกจนถึงระยะสกิลของเขา350จุดครับผมเตะอีกสัก1ทีที่เห็นแม้โดนตั้งแต่ตัวแรกเหมือนเดิมครับผมไม่มีการข้ามกลุ่มหลังแต่อย่างใดแม้ศัตรูจะเดินกินระยะโดนจุเข้ามาก็โดนตั้งแต่ตัวแรกเท่านั้นนั่นเองนะครับไปจนถึงระยะ350จุดเหมือนเดิมครับผมจะเห็นได้ว่าไม่มีการข้ามกลุ่มหลังเลยแม้แต่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าโดยรวมค่อนข้างแม่นและก็ไม่มีการข้ามกลุ่มหลังเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แม่นพึ่งพาได้มากเหมือนกับพวกโคนี่สล็อตเนาะอันนั้นระดับเวอร์นะครับอันนี้กลางค่อนแม่นละกันแต่ที่ว้าวสุดขีดต้องมาเทสความแรงดาเมจที่ด่าน444ครับผมกับบอสไพมอนห้องแลบของเรานะเดินกันออกมานิดนึงปล่อยออกไปเลยครับผมเคลี้ยงกันไปก่อนนะไม่เป็นไรเคลี้ยงกันไปรัวๆจังหวะนี้ยังไงซิไม่บัฟกันหน่อยเหรอขอบัฟสักตัวสิพี่โอ้โหเตะเข้าไป1ป้าบครับผมทีเดียวบินชัดเจนไหมล่ะโอ้โหโคตรแรงครับผมสำหรับ Damage Skill ไม่ต่างจาก Power เลยนะผมที่ค้อนทุบทีเดียวบินทันทีครับส่วน Damage ทางคริก็ใช่ย่อยนะผมมาลองดูกันหน่อยว่าจะตีบอสไพมอนกี่ทีกันเชียวทางคริไปแล้วครับผม2ที3ที4ที5ที6ที7ที8ทีแล้วยังไง8ทีเอง9ทีแตกเลยครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดไม่ใช่คีอีกประมาณ 2-3 ทีนะผมค่อนข้างแรงมากๆนะเพราะว่าอย่าลืมบอสไพมอนเนี่ยผมไปดูเซตัสเบื้องหลังมาค่าเดฟที่เอาไว้กันดาเมจตีปกติทางครินะมันมีสูงถึง4ล้านนะผมตีไม่เข้าง่ายนะครับแต่เมื่อกี้นี้เพียงแค่ไม่ถึง10ทีบอสไพมอลแตกทันทีนะครับผมเอาเรื่องจัดจากนั้นจับมา PVP 1 ต่อ 1เริ่มจากสายไวท่าน้ำอย่างเจ้าเรมกันก่อนเลยผมมีดาบราชาจระเข้เพิ่มดาเมจ N% และสกิลโจมตีโดนแน่นอนแล้วก็ใส่หลบ100ต้า100แต่ไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุในคราวนี้เราลองไม่เอาดวิดมารับจรวดซิให้มันเป็น9ดาวแม็กสู้กันเองเพียวๆเลยแล้วกันมาเตะเต่าไปโอเคโดนครับผมเต่าทีเดียวตายนะครับส่วนทางคริก็เหมือนจะแค่2ดอกก็แตกทันทีเลยนะผมจังหวะนี้โคตรแรงนะโอ้โห2ดอกจริงครับผมคริแตกเลยนะครับไม่ต้องพึ่งแดมเมจสกิลก็ได้แต่เดเมจสกิลก็ทีเดียวบิน2ตัวเหมือนกันต่อมาจับมาเจอกับ Power สายไวธาตุไฟที่ผมยังยกให้ดาเมจสกิลเป็นโน1อยู่นั่นเองนะครับผมเพราะว่าแม้เราจะใส่เกียร์อัปเกรดธาตุไม่เต็ม 2.5 เท่าในร่างไฮเปอร์มันก็ตีบอลนกเปรี้ยงเดียวจอดรวมกระทั่งถึงตัวมันเนี่ยเซตัสสูงกว่าตัวของมูนกับป่านั่นเองเนาะไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีหรือพลังชีวิตนั่นเองนะครับผมส่วนเกียร์ที่ใส่ครับผมมีดาบราชาจระเข้เพิ่มดาเมจ N% และสกิลโจมตีโดยแน่นอนช่องกลางมีอัปเกรดธาตุปิดท้ายด้วยเจาะทักษะ Let's go เลยครับผมไหนดูซิว่า Number 2เนี่ยจะเอาชนะ Number 1ได้หรือเปล่าแต่ได้แน่นอนครับเพราะว่ามันยืนไกลกว่าทางคีนี่น่าจะเล่นเอาหนุกเลยนะครับผม Power น่าจะไม่ได้เข้าตำแหน่งและก็เต่ายังยิงโดนปกตินะเหมือนจะแก้บั๊กแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเต่ายิงโดนไม่เหมือนเมื่อวานแล้วนะครับมีขึ้นพลาดอยู่บ้างเนาะส่วนที่เต่ายิงไปแล้วไม่ขึ้นพลาดแปลว่าตัวมันโดนทางคริตายก่อนทำให้กระดองเต่าไม่โดนสกิลมันนั่นเองนะครับแต่ว่าขึ้นพลาดรัวๆอยู่นะแต่ก็มีบางจังหวะที่เหมือนจะไม่ขึ้นพลาดอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้นะโอเคขึ้นพลาดอยู่ชัดเจนนะครับแต่ว่าตอนโดนคริตายก่อนก็จะไม่โดนนี่เห็นไหมยังมีบั๊กเหลืออยู่เนี่ยเมื่อกี้ยืนไกลมากนะครับผมมันก็เลยไม่โดนดาเมจสกิลเต่านะครับไม่ได้เกิดจากโดนคริตายก่อนด้วยเห็นไหมเห็นไหมไม่โดนดาเมจสกิลยังมีบั๊กเหลืออยู่บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ฝาก GM แก้ด้วยนั่นเองนะครับแต่โดยรวมถือว่าใช้งานแทบจะปกติแล้วนั่นเองนะครับยกเว้นแต่ว่าศัตรูวันยืนไกลจนเกินไปกระรองเต่าก็เลยไม่โดนนั่นเองนะครับมีขึ้นพลาดอยู่บ้างแสดงว่ายังมีโดนบ้างนั่นเองโน้ตสลับกันไปต่อมาจะมาเจอกับสายว่องไวท่าแสงอย่างบราวไกทองกันบ้างครับผมที่เป็นอดีตตัวเมตาอยู่ช่วงหนึ่งนั่นเองครับผมกับดาบราชาจระเข้สกิลโจมตีนอนและดาเมจ
จ N% ช่องกลางมีอัปเกรดท่านและปิดท้ายด้วยเจาะทักษะไหนดูซิว่าบราวน์ไกทองที่ยืน770จุดไกลกว่ามูลกัปปะ700จุดนะครับได้เข้าตำแหน่งก่อนเนี่ยมูลกัปปะจะเสียเปรียบหรือเปล่านั่นเองนนและอย่าลืมนะว่าบราวน์ไกทองเขามีตัวของร่างโคลนด้วยนะครับก็อาจจะทำให้เราค่อนข้างเล่นลำบากนิดนึงเนาะแล้วก็บอทนี่กดจรวดเร็วนะครับต่างฝ่ายต่างโดนจรวดเล่นงานค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองเนาะเพราะว่าตัวมันดั้งเดิมก็ไม่ได้ถึกอยู่แล้วนะครับค่อนข้างบางอาศัยหลบอย่างเดียวสำหรับสายว่องไวนั่นเองนะครับผมและยังไงดีจังหวะนี้ทางคลิกกันไปกันมาก็ดอกเดียวบินหมดเลยนะครับผมแล้วยังไงเตะเต่าไปโดนไหมไม่โดนเลยยังบั๊กเหมือนเดิมเลยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยสกิลนี่ยังมีบั๊กหลงเหลืออยู่นะครับตามที่เราเทสในร่างไฮเปอร์เมื่อวานนี้เลยหากศัตรูยืนไกลจนเกินไปและเตะเต่าไว้รอบนี้เหมือนเดิมครับผมยังไม่โดนนะโอเคต้องเดินร่นระยะมาหน่อยครับผมเตะเต่าให้ผมดูหน่อยได้ไหมนะสักทีก็ยังดีทางคลิก็ได้นะครับผมไม่ซีเรียสนะแต่เหมือนฝั่งตรงข้ามหายหมดทีมแล้วผมสำหรับไก่ทองนะเรียบร้อยป้อมแตกไปเพราะทางคริหมู่นั่นเองน้องไก่ทองมันคริหมู่ไม่ได้นะครับลำดับต่อมาเปลี่ยนเป็นสายไหวพริบกันบ้างผมตัวแรกครับขอเจอกับเมกุมินเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมนะมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะครับผมแล้วตัวมันก็ยืนอยู่ในจุด500นั่นเองครับไหนดูสิว่าจะพอได้ต่อกรหรือเปล่าครับผมแต่ว่าเรายืนไกลกว่าค่อนข้างได้เปรียบและทางคีนี่หนักหน่วงด้วยนะครับสกิลก็เก็บกวาดเรียบแล้วนะครับผมไม่ต้องพูดถึงทางคีซะด้วยซ้ำไปหยุดเวลา5วิมาก็ไอที่ปล่อยที่เหลือมานี่ก็เกินพอแล้วนะครับผมไม่ต้องปล่อยเพิ่มก็ได้นะครับบอกเลยเมกุมินไม่ได้เดินเข้าตำแหน่งแล้วครับเดินช้าด้วยแอนิเมชันก็นานนะครับโดนเราสอยด้วยเราไม่ต้องกดไอเทมด้วยนะครับต่อให้แต่ว่าโดนหยุด5วิไปลืมนะครับน่าจะแพ้เพราะว่าหยุด5วิอย่างเดียวเนี่ยแหละพูดถัดมาขอจับมาเจอกับชิอองกันต่อเนื่องนะครับผมมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดท่านมีเจาะทักษะนั่นเองเนาะและชิอองในยืน480จุดครับผมอาจจะใกล้กว่าเมกุมินเล็กน้อยแต่ว่าอาจจะมีโอกาสได้สู้หรือเปล่ามาครับผมปล่อยออกไปเลยดูซิว่าจะได้ต่อกรสักนิดหนึ่งหรือเปล่าทางคริหมู่ทีเดียวหายหมดทีมเลยนะครับแล้วก็เต่ายังไม่โดนเหมือนเดิมด้วยนะเวลายืนไกลๆนะครับยังไงดีจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ออกสกิลเลยครับแอนิเมชันลีลาจัดไงสำหรับเจ้าชีอองนะสงสัยไม่มีวันได้สู้เลยแหละครับผมถ้าเป็น1 ต่อ 1ลำดับถัดมาผมขอกระโดดข้ามมาที่บอสมืดนอกกฎหมายเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าคางูระรูเดียสบาร็อกอะไรเนี่ยมันยืนใกล้หมดเลยโนคิดว่าไม่มีทางนะครับขนาดเมกุมินกับชิอองที่ยืนค่อนข้างไกลยังไม่มีโอกาสได้ต่อกรเลยฉะนั้นบอสมืดเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่พอจะดูได้อยู่บ้างนั่นเองครับผมกับเซตเกียร์เมตาครับมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุมี damage N% Let's go ปล่อยออกไปก่อนเลยผมจังหวะนี้ยังไงซิแต่คิดว่าไม่น่าได้ต่อก่อนครับผมว่าทางครีนี่จะทำให้บอสมืดไม่ได้เข้าตำแหน่งนะครับและเต่ายิงไปก็โดนด้วยครับผมโอ้โหนั่นแหละครับนะก็เป็นเหตุที่ว่าทำไมผมถึงไม่อยากจะทดสอบกับไหวพริบหลายๆตัวนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้นี่มันยืนไกลกว่าได้ตีทางครีก่อนได้ออกสกิลก่อนสุดท้ายพวกนี้ไม่ได้เข้าตำแหน่งหรอกครับผมต้องรอเล่นเป็นทีมและอาศัยหลบได้หรือมีตัวรับเดเมจครีกลุ่มหน้าให้นั่นเองทำให้เรามาต่อกันที่เรนเจอร์สายพลังกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะรับเดเมจทางครีของร่าง9ดาวแม็กได้นานแค่ไหนกันเชียวครับตัวแรกสกตะกินโทคิที่ขึ้นชื่อว่ายังมีความถึกเป็นเบอร์ต้นๆอยู่มาครับผมเลสโกปล่อยไปเลยครับมูลกับปะมาไหนดูซิกินโทคิวิ่งมาอย่างรวดเร็วโดนเตะเต่าไม่เป็นไรผมเต่ายังทำอะไรกินโทคิไม่ได้แต่ทางครี2ทีแตกครับผมนะแทบไม่ต้องเดินเลยโอ้โหแรงจัดถ้าติดคำว่าครีนี่คือ 2-3 ทีบินทันทีนะครับเพราะว่าความสามารถมันไม่สนใจบัฟเกาะเลือดของกินโทคิใดๆทั้งสิ้นผมเข้าเลือดเต็มผู้ถัดมาครับจับมาเจอกับราวช้างกันบ้างครับผมใส่ลม100ต้าน100มีโดนแน่นอนไหนดูซิว่าจะยืนถึกรับดาเมจครีได้เหมือนร่างไฮเปอร์หรือเปล่าอันนี้อัพเป็น9ดาวมาสู้คืนเลยโอ้โหแป๊บเดียวล้มละเนระนาดเลยทีเดียวนะครับผมกี่ทีวะเนี่ยและเห็นชัดว่าความสามารถทำงานเพราะว่าทะลุบาเรียสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับผมโอ้โหขี้แรงจัดนะประมาณสัก 5-6 ทีได้อยู่นะบินเลยนะครับผมโอ้โหโคตรจุกนะครับแบบนี้ไม่มีโอกาสได้เล่นแล้วครับสายพลังตัวไหนก็ตามแต่ขนาดช้างที่เราคิดว่าน่าจะถึกที่สุดก็ไม่รอดนั่นเองนะครับผมปิดท้ายอีกสัก1ตัวกับอควาบ้างละกันนะครับผมใส่หลบ100ต้าน100มีโดนแน่นอนตัวแทน 1,000 หน่วยยังเอาไม่อยู่เลยแล้วตัวแทนฝั่งหยุด5 วิจะเหลือเหรอครับผมมาดูกันนิดนึงครับผมอควายังไงดีโอ้โหคริ 2-3 ทีแตกเหมือนกันครับผมไม่ต่างกับซากาตะกินโทคิเลย
เลยเนาะแม้สกิลจะโดนไปที2ทีจะเฉยนะครับแต่ว่าทางครีนี่เอาให้ครับผมแล้วไม่ต้องเล่นเหมือนกันส่วนสำหรับเดนจิเรามารอดูใน PVP เป็นแบบหมู่คณะกันเลยดีกว่าว่าประสิทธิภาพการใช้งานเมื่อเจอทางครีมันยืนรับไหวหรือเปล่านั่นเองครับผมเจอกับคุณคอฟฟี่คนนี้ก่อนเลยครับซึ่งตัวเขาเองก็ใช้มูลกับปะร่าง9ดาวแม็กใส่เกียร์จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันเนาะเพียงแต่ว่าช่องอาวุธอาจจะยังไม่ครบแล้วปล่อยตัวอาจจะช้ากว่าเล็กน้อยนั่นเองไหนดูซิว่าการต่อสู้ระหว่างกับปะทั้ง2ตัวเป็นอย่างไรครับผมนะเริ่มจากฝั่งเราฝั่งขวาใช้เดนจิกระโดดข้ามมารัวกินพื้นที่เหมือนจะท่าไม่ค่อยดีครับผมกลัวโดนยัดหน้าป้อมพายุออกไปก่อนครับแล้วคุณคอฟฟี่สั่งให้บอสมืดยิงลบบัฟทิ้งไปติดหัวฝั่งตรงข้ามหมดบัฟคริหายและแก้ด้วยวิธีการปล่อยตัวใหม่รัวๆโหนทำให้บัฟคริกลับมาถึงครั้งกองหน้าหายเรียบสำหรับฝั่งบุกคุณคอฟฟี่ครับเหลือแต่เดนจิติดดื้อด้านเท่านั้นเองครับและบอทเริ่มกดไอเทมสวนคืนกันบ้างครับผมและคุณคอฟฟี่ก็กดอมตะอะไรแช่แข็งอะไรสวนคืนกลับมาบ้างนั่นเองครับผมเริ่มจะได้เปรียบแต่บอทยังอมไอเทมอีก1อันที่ชิงความได้เปรียบคืนมาผมคือพายุกดกลับมาครับผมแบบนี้โดนยัดหน้าป้อมคืนแน่นอนครับเพราะว่าฝั่งเรามีเดนจิรับดาเมจทางคีกลุ่มหน้าครับตายไปก็ติดดื้อด้านรับดาเมจทางคีให้ต่อไปและสุดท้ายแพ้จากดาเมจทางคีแล้วก็ดาเมจเต่าไปนั่นเองครับรวมทั้งถึงดาเมจภายในทีมคู่ถัดมาครับผมมาเจอตีหล่อตีหนุ่มของเรากันบ้างครับใช้มูลกับปะเหมือนกันบวก2จากที่วันแรกไม่คิดจะปั้นไม่คิดจะเปิดเลยพอแก้บั๊กปุ๊บรีบเปิดรีบปั้น9ดาวแม็กมาใช้งานทันทีแสดงว่าของจริงครับผมสำหรับมูลกับปะไหนดูซิว่าคอมโบเดนจิและกับปะเป็นอย่างไรใช้ได้ดีเหมือนเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าเนาะแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าฝั่งตีเขาก็มีเดนจิเพียงแต่ว่าเขาไว้อีก1ทีมและไม่ยอมปล่อยออกมาสักทีนะผมปล่อยแต่กับปะอย่างเดียวมันก็เลยไม่ได้คอมโบเหมือนกับฝั่งเราเองพอเริ่มโดนคริเยอะนะครับผมเริ่มเปลี่ยนทีมแต่โดนพันหน่วยแล้วไงทำอะไรไม่ได้ผมต้องกดพายุไอเทมกลับไปก่อนชิงพื้นที่คืนนิดนึงก่อนจะโดนคริยัดหน้าป้อมและกดแช่แข็งไปนะฝั่งเราก็โดนแช่แข็งเหมือนกันนะครับผมก็มาเจอกันครึ่งทางครับต้องกดอมตะยื้อไว้ไม่งั้นโดนคริหายหมดทีมแน่ตีเขาก็สวนหายไปครึ่งทีมอยู่เหมือนกันแล้วฝั่งเราก็คริคืนหายไปอีกครึ่งทีมเหมือนกันผมก็ค่อนข้างสูสีพอสมควรครับแต่ฝั่งเราเหลืออมตะผมทำให้ฝั่งตีไม่เข้าชั่วระยะเวลาหนึ่งแต่ก็สะสมกลุ่มได้ประมาณนึงผมทำให้ฝั่งเราเหลือแต่ตัวกับปะอย่างเดียวล้วนๆครับผมคู่กับคอมโบเดนจิเท่านั้น2ตัวและเป็นไงครับฝั่งตีสร้างกลุ่มได้ก็จริงแต่สวนคืนไม่ได้ครับเพราะว่าทางคริก็เอาไม่อยู่ติดดื้อด้านอย่างเดียวผมและฝั่งเราตีคริได้ฝั่งเดียวและสุดท้ายหายยกทีมว่าผมป้อมแตกพ่ายแพ้ไปต่อมาดูทีมชิเงโตะบังกันบ้างครับเขามาตีเราแต่รอบนี้เขาชนะเรากันบ้างครับใช้มูลกับปะเซตเกียร์เมตาเหมือนกันแล้วก็ปั้นพรสวรรค์ตัน9ดาวแม็กด้วยซึ่งวิธีการแก้ทางของเขานั้นก็ไม่ยากเลยครับผมมูลกับปะเป็นว่องไวใช่ไหมเอารอนแสงมาสิครับผมกระเด็นว่องไวรัวไม่ต้องเล่นครับผมนี่เริ่มปล่อยกันแล้วนะครับจังหวะนี้นะแล้วก็ช่วงต้นเกมทำดาเมจได้ดีด้วยลบบัฟอะไรไปจากบอสมืดแล้วก็โดนสตันกันไปทำให้เล่นสกิลได้ลำบากมากครับสำหรับฝั่งของเรานั่นเองเนาะแล้วก็ยิ่งมีรอนมาป่วนกระเด็นรัวๆครับไม่ต้องเล่นครับผมเพราะอย่าลืมว่าโสมก็อยู่ด้วยไหวพริบและว่องไวไม่ได้เล่นครับผมนั้นเล่นลำบากมากดูดิโดนขาดสกิลกันรัวๆเลยนะครับแทบจะไม่มีโอกาสได้สวนเลยเนาะแถมมีตัวของเอนจินสตันด้วยนะครับมีเลมหรืออะไรต่างๆนานาอีกโอ้โหผมบอกเลยว่าป่วนเยอะจัดนะครับจนทำให้ฝั่งเราพ่ายแพ้ไปในที่สุดนั่นเองครับผมเพราะว่าไม่มีโอกาสได้สวนเลยนั่นเองนะครับดูดิตัวป่วนเต็มพีมเลยนะครับไม่งั้นแล้วสงสัยยังไงก็แพ้เหมือนกับตีเมื่อสักครู่นี้อย่างแน่นอนถ้าไม่ป่วนเยอะขนาดนี้นะครับดูดิโอ้ป่วนจนกระทั่งเขาสะสมทีมได้เป็นกองทัพขนาดนี้ฝั่งเราแทบจะไม่ได้เล่นไม่ได้สวนคืนอะไรเลยเท่ากับว่าโดนตีกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวเลยว่าง่ายๆนะครับสุดท้ายก็พ่ายแพ้จนได้นั่นเองหรือจะเป็นทีมคุณโทลุก็ได้นะครับเขาใช้เมตายืนไกลเป็นหลักสู้นะเพราะว่าใช้ตัวชนค่อนข้างที่จะน้อยเนาะมีแค่คุณกินกับตัวของบราวโสมเท่านั้นเองที่เหลือยืนไกลล้วนๆแล้วก็ใช้ตัวของแชมเปญเนี่ยยิงป่วนรัว999 จุดกระเด็นทั้งหมดนะครับไม่ต้องสนใจว่องไวไหวพริบกระเด็นให้หมดทุกตัวมาดูซิว่าเล่นอย่างไรถึงชนะกันได้ครับผมนะเริ่มกันมาเจอกันกลางแมปเหมือนเดิมฝั่งเราไม่ค่อยมีตัวชนก็จะโดนกินระยะกันมาแต่เราใช้เมตายืนไกลกันเป็นหลักนะครับผมกดอมตะสวนกันไปสวนกันมาเนาะแต่ว่าฝั่งบอทได้เปรียบอยู่นะครับเขามีไอเทมน้ำแข็งที่เราใช้กันไปก่อนแล้วนั่นเองนะและยังไงต่อดีจังหวะนี้
ยังไงฝั่งเรานี่เหมือนจะใช้ยืนไกลเก็บกวาดได้อยู่แต่ก็โดนสวนตายไปเยอะครับเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นเองแต่ฝั่งเราก็สวนด้วยแชมเปญเหมือนกันหายกันไปยกทีมทั้ง2ฝั่งแต่ฝั่งเราสร้างทีมได้ไวกว่าเพราะว่ามีโคนเพื่อนพัดจากไทโยช่วยด้วยนะครับผมเอาเรื่องแล้วไงแล้วก็มีหยุด5 วิแทรกเข้ามาด้วยก็ทำให้ฝั่งบอทปล่อยตัวได้ลำบากมากขึ้นเนาะไม่หวังพึ่งแต่เพิ่มแร่ 1,000 หน่วยหรือตัดแร่เท่านั้นนั่นเองครับผมและโอ้โหมากันเป็นกองทัพครับผมฝั่งเราสร้างกลุ่มไม่ได้เหลือแต่ตัวของกัปปะเท่านั้นครับผมต้องคริสวนอย่างเดียวแต่ว่าเรายังเหลือพายุเอาไว้นะครับบอทดันใช้ไอเทม2อย่างพร้อมกันเท่ากับว่าไม่ได้เปรียบเชิงไอเทมแต่อย่างใดครับฝั่งเราก็เหมือนจะโดนเก็บกวาดไปพอสมควรเหมือนกันนะผมแต่ว่าฝั่งเราคริสวนคืนไปเขาครับยังไงคีรัวค่อนข้างแรงครับผมแม้เดนจิจะติดดื้อด้านแต่ก็ไม่ไหวครับผมนะเพราะว่าฝั่งเรากลุ่มหลังยืนไม่อยู่ครับโดนป่วนรัวครับผมจากความสามารถเจ้าเรมโดนบอสมืดยิงโดนสตันจากสล็อตโอ้โหเละตุ้มเป๊ะครับผมนะกับปากก็ไม่ได้ยืนครับผมโอ้โหคิรัวครับผมนะยืนไกลอยู่นะครับฝั่งเราเป็นไงคุณโทรุคินะครับไม่ได้ยืนครับผมเดนจิแม้จะปล่อยตัวมารัวแต่ว่ากำจัดตัวที่สร้างกลุ่มกองหลังไม่ได้ก็เข้าเมตายืนไกลฝั่งบุกนั่นเองนะครับผมฝั่งรับก็ไม่ได้เล่นครับผมโดนยืนไกลสวนรัวเลยไม่ได้สร้างกลุ่มอะไรเลยแล้วก็โดนป่วนไปด้วยในตัวแบบนี้สุดท้ายครับคุณโทรุก็ต้องชนะอย่างแน่นอนนั่นเองครับผมเพราะว่าดูเดมาเป็นกองทัพเลยเขามีโคนเพื่อนด้วยนะครับยังไงก็สร้างกลุ่มได้ไวกว่าแน่นอนครับผมและคอมโบติดแล้วฝั่งบอทเริ่มปล่อยตัวไม่ออกจังหวะนี้ก็คว้าชัยชนะกันไปซึ่งผลลัพธ์การปั้นมูลกระปา9 ดาวแม็กหลังแก้บั๊กมาใช้งานเนี่ยบอกตรงๆว่าตั้งรับชนะเยอะมากครับผมนะแอบว้าวอยู่กันเพราะไม่คิดว่าจะตั้งรับได้ชนะเยอะแบบนี้นั่นเองนะครับผมถือว่าผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียวและคราวนี้เรามาลองเล่นเองบ้างดีกว่าและเจอเลยครับผมมูลกระปา9 ดาวแม็กเซตเกียร์เมตาจัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็มีตัวบินแชมเปญมืดแล้วมีรอนแสงด้วยแบบนี้เราจะไหวบอกวันนี้ลองดูละกันหน่งฝีมือผมอาจจะไม่ถึงด้วยนะครับแล้วก็เล่นในคอมด้วยเองจะพยายามให้ดีที่สุดละกันนะครับผมมาลุยครับผมมาถึงกดออโต้ไปก่อนเลยและพายุตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับผมพายุไปก่อนเพื่อชิงพื้นที่คืนเพราะศัตรูวิ่งมาเร็วจนเกินไปผมและเขายังไม่วิ่งมาผมกดแช่ประมาณนี้พอจะได้อยู่และเมเทโอไปเขากดอมตะเป๊ะเวอร์และเรากดอมตะสวนไปครับผมจังหวะนี้เหมือนจะยังไม่โดนดาเมจหรือเปล่าน่าจะพอไหวอยู่หรือเปล่าจังหวะนี้ครับผมยังไงคลิกันไปครับผมนะคลิกันไปสวยงามครับผมโอ้โหและหายหมดทีมอย่างรวดเร็วสำหรับฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้นี้เละเรียบร้อยครับผมนะแต่คุณทางคีน่าจะเป็นตีหล่อไว้ในทีมเนี้ยโอ้โหใช่เลยนะครับชนะตีหล่อตีหนุ่มได้โอ้โหไม่ธรรมดาขนาดฝีมืออย่างผมยังชนะได้เล่นแล้วเพลินมือดีขออีกสัก1 ตาละกันเอาเจออีกแล้วครับผมนะและรอบนี้เขาไม่ได้ใส่อัปเกรดท่าตีคีอาจจะเบาลงแต่เขาเน้นทางคีด้วยไม้ตีลูกขนไก่ล้วนๆพร้อมกับเพิ่มพลังโจมตีกายแล้วก็พรสวรรค์ตันเลยนั่นเองครับผมมาลองตีดูกันหน่อยว่าเราจะแพ้หรือเปล่านะครับผมสำหรับทางคีล้วนๆแต่เขาจะปล่อยตัวช้านะเพราะว่าเกียร์มันไม่เอื้ออำนวยนั่นเองนะครับมาลองดูกันนิดนึงสิว่าทางคริใครจะเหนือกว่ากันสำหรับระหว่างทางคริล้วนกับทางคริที่เพิ่ม damage skill มาด้วยนะครับแล้วก็มีอัปเกรดท่านั่นเองนะครับโอ้โหโดนเปลี่ยนร่างรัวๆเนาะเจ้า power น่าจะทำให้ damage สูงขึ้นจากพรสวรรค์หลักของเขานะครับพายุออกไปก่อนเนาะจังหวะที่1นะครับแล้วเขาวิ่งมาไม่เร็วเท่าไหร่นะครับผมและกดแช่ไปจังหวะนี้ยังไงดีเราจะมีโอกาสได้ชนะหรือเปล่ายังไงเก็บกวาดไปได้ประมาณนึงครับผมเราเก็บอมตะไว้สักเล็กน้อยละกันเนาะเพราะว่าฝั่งบอทเขายังเหลือไอเทมอยู่เยอะนะครับกลัวเขากดมาเดี๋ยวไม่มีอะไรใช้สวนโอเคเหมือนจะชนะได้อยู่ครับผมนะฝั่งทางคริของบอทนี่เหมือนจะสวนเราไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีอัปเกรดท่าดาเมจอาจจะแรงแต่ยังแรงไม่เพียงพอครับผมแล้วก็น่าจะได้เล่นน้อยด้วยครับโดนฝั่งเราสวนแตกพ่ายไปบทสรุปการใช้งานเจ้ามูลกับปะในร่างที่สุด9 ดาวแม็กพรสวรรค์บวก3ใส่ผ้าบวก 2,500 เต็มและปล่อยไว1 วิต้องยอมรับตามตรงว่าดาเมจหลักของเจ้าตัวนี้คือดาเมจบัฟทางคริล้วนๆเลยนั่นเองนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไม GM เขาถึงตั้งให้คูลดาวน์สกิลที่2บัฟทางครินี้มันสูงถึง15 วินั่นเองเนาะถ้าน้อยกว่านี้นี่มันจะเวอร์ไปมากกว่านี้นั่นเองนะครับผมมันก็ต้องมีกักเอาไว้บ้างเผื่อให้เรนเจอร์ในอนาคตมันมาเบียดตัวนี้ออกทีมได้บ้างนั่นเองนะครับผมและอย่าลืมนะครับว่ามันมีดาเมจในสกิลที่1ช่วยเสริมเข้าไปอีกนะครับผมไม่เบานะครับแต่ก็
ก็อาจจะไม่ใช่โน1แต่ได้เป็นแค่โน2แต่มันโน2รองจาก power ไม่เยอะเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเพราะว่าหลักๆมันแพ้ทางด้านของสเตตัสนั่นเองนะครับแม้มันจะยังคงมีบั๊กในสกิลเต่าที่1หากศัตรูยืนไกลจนเกินไปอยู่ก็ตามแต่ไว้ค่อยแก้ทีหลังก็ยังไม่สายตอนนี้มันก็ใช้เวอร์อยู่แล้วนั่นเองนี่ขนาดพรสวรรค์ขั้นที่4ยังไม่ได้ปลดล็อกเพิ่มพลังโจมตีนะครับมันยังแรงขนาดนี้ถ้าปลดล็อกเพิ่มนี่สงสัยคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะจินตนาการกันเอาเองละกันนะครับและนี่ยังไม่ได้ให้ความสามารถร่างโคลนเพื่อปล่อยตัวเร็วมากกว่านี้อีกด้วยนะครับผมโอ้โหน่ากลัวจัดๆสำหรับการใช้งานบอกได้คำเดียวเลยว่าต้องเปิด must have ขออย่างน้อยมี1ตัวใน ID ไว้ก่อนส่วนใครจะปลดพรสวรรค์ไหมถ้าให้ผมแนะนำเนาะควรจะต้องมีอย่างน้อยพรสวรรค์บวก1ครับผมถ้าหากเป็นไปได้นั่นเองนะครับเพราะใน PVP เมื่อกี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าคริเนี่ยค่อนข้างมี impact กับเกมสูงมากๆยิ่งเราได้เพิ่มพลังโจมตีมากเท่าไหร่ยิ่งมีผลกับ PVP ตีง่ายมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองการันตีติดเมตาแน่นอน 100% ครับอย่างไรก็ตามมันก็มีเงื่อนไขในการใช้งานให้มันเก่งกาจอยู่นั่นเองครับข้อที่1เลยคือต้องเป็น9ดาวแม็กครับผมเพราะว่าแค่ไฮเปอร์แม็กไดเมจอาจจะยังครึ่งๆกลางๆอาจจะแบกทีของคุณไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แต่พอเป็น9ดาวแม็กสเตตัสสูงมากยิ่งขึ้นเนาะไดเมจสกิลที่1หรือทางคีย์ที่2เนี่ยนะก็จะสามารถแบกทีของคุณได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากนี้เองมันยังปล่อยตัวเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับผมช่วยชดเชยจากการที่มันหลบเก่งเดียวแต่ไม่ได้มีความถึกในตัวเลยเนี่ยนะครับอาจจะทำให้มันตายไปบ้างแล้วก็พอเราปล่อยตัวเร็วมันก็อาจจะช่วยชดเชยตรงจุดๆนั้นเนี่ยทำให้ไดเมจมันไหลลื่นโฟลว์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมรวมถึงอาจจะโดนปั่นป่วนหรือโดนลบบัฟเนี่ยนะทำให้ทางคลิไม่ค่อยติดเนี่ยพอเราปล่อยตัวใหม่ออกมามันก็อาจจะบัฟต่อเนื่องหรือว่ายิงดาเมจได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมทำให้ข้อหนึ่งนี้สำคัญมากๆในการปั้นร่าง9ดาวแม็กก่อนนั่นเองนะครับผมถัดมาอีก1ข้อที่2นะครับนั่นก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องมีอัปเกรดธาตุในตัวนั่นเองครับผมเพราะว่าหากไม่มีดาเมจคุณจะหายไปเยอะมากๆนั่นเองนะครับส่วนทางด้านของจอทักษะหรือว่าดาเมจเอ็นเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นของแถมซะมากกว่านั่นเองนะเพราะว่าดาเมจหลักเป็นทางคริเนาะจะมีแค่ดาเมจอัปเกรดธาตุเท่านั้นที่ส่งผลโดยตรงนั่นเองนะครับแต่ถ้าใส่ได้ก็ดีนะครับผมไม่ว่าจะเอ็นเปอร์เซ็นต์หรือจอทักษะเพราะว่าดาเมจสกิลก็จะรุนแรงช่วยเสริมดาเมจให้ในจังหวะที่ทางคริอาจจะใช้ไม่ได้นั่นเองนะและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย